ต้องเรียกว่าคลิปนี้เราทำมาเพื่อผู้ใช้งาน EV ทั้งมือใหม่และมือเก่าแล้วก็มาอัปเดตกันว่าในปี 2025 เนี่ยตู้ไหนบ้างที่พวกเราเลือกไปชาร์จและอันไหนที่เราถูกใจพร้อมกับหลักๆเลยคืออยากจะสอนการชาร์จแหละวิธีการเบื้องต้นครับว่าแต่ละตู้นั้นชาร์จอะไรยังไงแล้วก็เราจะต้องเตรียมตัวอย่างไรนะครับเผื่อที่ใครที่เพิ่งซื้อรถยนต์คันใหม่หรือว่าเพิ่งได้รับรถยนต์คันใหม่มาจะได้ใช้งานได้อย่างสบายใจแล้วก็ไม่ผิดพลาดรอบนี้เรามีกี่ตู้ที่เราจะพาไปดูน้องนนท์วันนี้ทั้งหมด8สถานีเลยครับจัดเต็มเลยครอบคลุมใช้ได้ทุกรุ่นทุกแบรนด์แดดแรงแค่ไหนก็ไม่หวั่นนี่คือ Luxesla ม่านบังแดดสุญญากาศสำหรับรถยุคใหม่ใช้เทคโนโลยี Ice Crystal Curtain และ Ice Oxygen Surround ช่วยลดอุณหภูมิได้เร็วกันรังสี UV 99% ทั้งหรูหราและประหยัดพลังงานต้อง Luxesla เท่านั้นตั้งแต่รุ่นที่แบบยอดฮิตครับไปจนถึงตู้ที่แบบเฉพาะของแบรนด์นั้นๆแบรนด์ใหม่ด้วยตู้แรงด้วยก็คืออัปเดตเลยครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาเลือกกันว่าตู้ไหนที่เป็นอันดับหนึ่งในใจของเราทั้งสองคนเพราะแต่ละคนอาจจะแบบชื่นชอบแตกต่างกันใช่ครับแต่ก่อนอื่นครับเดี๋ยวเรามาฟัง requirement กันหน่อยว่าถ้าสมมุติว่าเรามีรถไฟฟ้าแล้วอยากจะไปชาร์จสถานีชาร์จนอกบ้านสิ่งแรกๆที่เราจะต้องมีคืออะไรบ้างน้องนนท์อย่างแรกสมาร์ทโฟนทั้ง Android iOS ได้หมดเลยครับต้องมีอย่างที่2ก็เรื่องของเครดิตการ์ดเดบิตการ์ดคนเตรียมเอาไว้นะครับใช่ครับบัตรเดบิตก็ได้บัตรเครดิตก็ได้หรือถ้าไม่มีทั้ง2 อย่างก็ใช้แอปพลิเคชันธนาคารว่าบางแอปพลิเคชันบางตู้ก็ต้องเช็คด้วยว่าสามารถรองรับการจ่าย QR code หรือไม่ครับแล้วถ้าใครอยากจะได้บัตรเครดิตการ์ดแต่มันไม่ได้ไปสมัครแต่ไม่มีตัวการ์ดมันจะมีแอปพลิเคชัน True Wallet เขาเรียกว่า Virtual Credit ตัวเนี้ยคุณไปเติมเงินเข้าแอปพลิเคชัน True Wallet ได้แล้วก็ไปสร้างเป็น Virtual Credit มาแล้วก็มันก็จะได้หมายเลข16 หลักมาเหมือนกันมาเกาะสามารถใช้งานทดแทนได้เหมือนกันครับโอเคสมาร์ทโฟนมีเตรียมการชำระเงินบัตรเครดิตบัตรเดบิตแล้วบัตร Virtual Card หรือสแกน QR Code ก็ได้อันที่3แอปพลิเคชันถูกต้องของผู้ให้บริการนั้นๆถูกต้องครับยกตัวอย่างเช่นของปตทก็มี EV Station Pass Alexa ใช้ Alexa PA Bota ก็ใช้ Bota อะไรประมาณนี้เจ้าอื่นๆก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของแต่ละเจ้ามาไว้เดี๋ยวในแต่ละเจ้าเดี๋ยวเราจะมี QR Code ไว้ให้ได้ดาวน์โหลดคุณสามารถไปดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งแล้วทำตามขั้นตอนไปได้เลยครับผมนะครับและอีกอย่างหนึ่งถ้าหากว่าเราอยากจะรู้ว่าใกล้ๆของเราเนี่ยมีสถานีชาร์จสมมุติแบตตอนนี้เหลือสัก 5% ครับเราไม่รู้เลยว่าอันไหนที่มันใกล้ที่สุดเราจะมีรูปแบบการหาหรือเครื่องมือไหมวิธีง่ายที่สุดเลยคือแอป Third Party ครับของแอปนี้เลยบัตแชร์ตัวนี้เป็นตัวที่แนะนำเลยของต่างประเทศสามารถเช็คได้ทั้งทั่วประเทศไทยว่ามีตู้แบรนด์ไหนบ้างมันจะขึ้นหมดเลยอันดับที่2ของคนไทยปลั๊ก EV จะเป็นรูปน้องหมาปลั๊กตรงนั้นก็จะบอกว่าสมมุติว่าพิกัดเราอยู่ตรงนี้เรากดได้เลยว่ารอบๆของเรามีสถานีที่ให้บริการอะไรบ้างแบรนด์ไหนบ้างครับหลังจากนั้นถ้าเราดูจาก Third Party ครับเส้นทางเราเป็นอย่างเงี้ยก่อนออกเดินทางเราค่อยไปไล่โหลดแอปเหล่านี้หรือว่าไปใช้บริการแต่เราจะได้จิ้มไปได้เลยถูกต้องเพื่อเตรียมตัวแล้วพี่ต้อมมีเทคนิคยังไงบ้างเวลาพี่ต้อมเราเดินทางบ่อยในการนึงนะของพี่ก็คือใช้จริงๆ Google Map ก็ใช้ได้นะแต่ Google Map เนี่ยค้นหาได้แหละแต่ Google Map พี่จะใช้สำหรับกรณีที่แบบว่าพี่จะไปสถานีนั้นๆแล้วรู้ว่าสมมติเราเดินทางจากเชียงใหม่ไปกรุงเทพเรารู้แล้วว่าเราจะผ่านตัวไหนและเราใช้งานตัวไหนบ่อยหรือว่าตู้เนี้ยที่มันใช้อย่างเช่นตู้นี้แรงเราก็เลยจะปักหมุดเอาไว้เขาเรียกว่าเป็น favorite ไว้ที่จะตั้งไปเป็น favorite เลยแล้วก็จะเลือกไอคอนนะให้มันเป็นรูปรถก็ได้หรือว่ารูปสายชาร์จได้หมดหรือว่ารูปอะไรก็ได้ที่เราจำได้พอเรามาดูอีกทีเนี่ยมันจะอยู่ในลิสต์แล้วมันจะเห็นว่าถ้าเราจะวิ่งเส้นนี้เรารู้แล้วว่าจุดที่เราไปชาร์จบ่อยๆจุดนี่ใช่ประมาณนั้นแล้วก็จะกดแชร์ไปที่รถเราได้เลยหรือว่าเราจะดูจากมือถือแล้วกด navigation ไปได้เลยอันนี้ก็จะสะดวกนะครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนการเตรียมตัวที่พวกเราควรจะมีก่อนที่จะเริ่มการชาร์จนอกบ้านนะครับหรือว่าตู้ชาร์จสาธารณะจริงๆมันมีหลากหลายนอกจาก8แบรนด์ที่เราจะแนะนำกันในวันนี้นะครับแต่ก่อนอื่นครับเดี๋ยวแบรนด์แรกที่แน่นอนครับอยากจะพาไปแนะนำแล้วพาเราใช้งานเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันแบรนด์นี้เยอะมากน่าจะเยอะด้วยนะตอนนี้สถานีของเขาก็เยอะด้วยนั่นก็คือของสถานีนี่นะครับEV Station Pass ครับจากทางฝั่งของปตทครับ
เป็นหนึ่งในดวงใจครับของใครหลายๆ คนสำหรับผู้ใช้งาน EV นะครับแล้วก็ด้วยความที่แบรนดิ้งของปตทเขาทำมาค่อนข้างดีทั้งเรื่องของสถานีเติมน้ำมันนะฮะมีเซเว่นมีจิฟฟี่ให้ได้ใช้งานกันด้วย PTT Station หรือว่าเขาจะใช้ชื่อว่า EV Station Plus ก็จะมีการอัปเกรดมาค่อนข้างเยอะตู้ชาร์จมีตั้งแต่120กิโลวัตต์ที่เป็นตู้เดียวแล้วก็แบ่ง2หัวตู้180กิโลวัตต์ก็เพิ่มเติมเข้ามาตู้ที่เป็นหับแบบ4ตู้8หัวหรือ5มากกว่านั้นก็มีเช่นเดียวกันครับก็เริ่มกระจายที่ทั่วประเทศแล้วนะครับหลายๆเส้นที่แบบเดินทางกันเยอะๆนะครับอย่างเช่นเส้นกรุงเทพเชียงใหม่มีให้เหมือนกันหรือโซนที่อยู่ทางพัทยาก็มีนะเดี๋ยวเชียงใหม่ก็จะเปิดด้วยนะฮะแล้วตู้ของเขาเนี่ยที่อยู่กรุงเทพนะจะมีตู้ซูเปอร์ฟาสต์ชาร์จด้วยระดับมากกว่าผมจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้มากกว่า300กิโลวัตต์ขึ้นไปนะ300-400ราวๆนี่แหละก็มีให้ใช้งานนะครับตู้เจนใหม่ๆของปตทจะมีหน้าตาลักษณะคล้ายๆแบบนี้ครับมีหน้าจอด้วยอะไรด้วยหรือว่าเป็นเจเนอเรชันใหม่มีที่รั้งสายไว้ให้ด้วยกำลังไฟก็จะมีตั้งแต่120กิโลวัตต์ขึ้นไปส่วนตัวเนี้ยเป็น120กิโลวัตต์การใช้งานถือว่าทำได้ง่ายค่อนข้างมากครับหลายๆคนจะเริ่มคุ้นชินละสิ่งที่ปตทรีเควสแล้วคุณจะต้องมีคือ1แหละบัตรเครดิตหรือว่าบัตรเดบิตด้วยก็ได้ถ้าใครไม่มี2อันนี้ทำเป็น virtual credit ก็ได้จากฝั่งของ True Wallet สามารถสร้างเป็นบัตรMastercard เพื่อมาใช้งานกันได้นะครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน EV Station Plus ลงทะเบียนให้เรียบร้อยตัวนี้จะค่อนข้างใช้ระยะเวลาหน่อยเพราะว่าคุณจะต้องกรอกเลขบัตรประชาชนทำอะไรต่างๆค่อนข้างเยอะแยะนะครับทำให้เสร็จก่อนแล้วก็ค่อยเข้ามาตู้ของปตทจะมีทั้งเรื่องของการจองและไม่จองถ้าตู้ไหนไม่จองคุณสามารถ walk in เข้ามาได้เลยไม่จำเป็นว่าจะต้องจองนะครับสมมุติคุณขับมาแล้วเจออย่างเช่นเนี่ยผมขับเข้ามาในปั๊มนี้เจอว่างอาจจะไม่มีคนชาร์จเราก็สามารถที่จะมาชาร์จได้เลยอันนี้ก็มาจากหัวนี้นะครับเราก็ยังไม่เปิดแอปไม่อะไรนะเรามาเสียบก่อนได้เลยนะครับแบบนี้นะครับแล้วเราก็เปิดแอปพลิเคชัน EV Station Plus ขึ้นมาครับเสียบสายชาร์จเสร็จเรียบร้อยครับเราก็กดที่ข้างล่างสุดครับตรงกลางคำว่าสแกนเป็นรูปสีน้ำเงินนะครับแล้วกดถัดไปมันก็ทำการสแกนได้เลยเขาจะรู้อยู่แล้วว่าเราเสียบหัวไหนซ้ายขวานะครับแต่เขาจะบอกราคาด้วยปตทที่ดีอีกอย่างหนึ่งที่หลายๆคนชอบครับคือการมีออฟพีคหมายถึงราคานั้นก็จะถูกอย่างเช่นช่วง4 ทุ่มถึง9 โมงเช้าเนี่ย 6.6 บาทแล้วเป็นช่วงออนพีคก็จะอยู่ที่ 7.9 บาทผมก็ใส่บัตรเครดิตของผมนะเอาไปครับแล้วก็กดเริ่มชาร์จแอปพลิเคชันของ EV Station Plus หลังจากที่อัปเดตมาเวอร์ชันใหม่นะต้องเรียกว่าเป็นคนละแอปละกันมันทำให้การชาร์จรวดเร็วแล้วก็สะดวกมากยิ่งขึ้นครับการเชื่อมต่อ Connecting ถือว่าไวขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยแล้วก็อนาคตจะมีฟีเจอร์ออโต้ชาร์จมาให้พวกเราได้ใช้งานกันด้วยณตอนนี้ปลายปี 2025 ยังไม่รองรับนะครับผมก็ยังไม่สามารถใช้ได้ตอนนี้เรียบร้อยแล้วไม่เกิน1 นาทีขึ้นสีเขียวเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็จะบอกสถานะของที่ตัวแอปด้วยว่าตอนนี้ชาร์จไปเท่าไหร่กำลังไฟเท่าไหร่หรือคุณจะดูจากตู้ตรงนี้ก็ได้มันจะบอก SOC นะว่าแบตเตอรี่ตอนนี้ของเราเหลือเท่าไหร่นะครับกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็กำลังไฟแรงดันเป็นเท่าไหร่อันนี้คือโวลต์ของแบตเตอรี่เราแล้วก็กำลังไฟให้ดูค่านี้นะครับตู้นี้มันจ่ายได้120แต่ตอนนี้คือเราชาร์จอยู่ก็ประมาณ70กว่านะครับอันนี้คือยิ่งมากยิ่งดีประมาณนี้สำหรับของปตทที่ดีอย่างที่บอกคือมันเหมาะสำหรับคนที่ชอบการวางแผนคุณจะเดินทางมาแล้วก็สมมุติว่าคุณจะต้องไปกรุงเทพคุณวางแผนจะไปชาร์จที่สถานีนึงเนี่ยคุณก็จองไว้ก่อนล่วงหน้าได้นะครับแต่มันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันข้อเสียคือถ้าสมมุติว่าบางทีไปจองแล้วคนอื่นมาถึงแล้วสถานีจองตรงนั้นมันอาจจะหลุดไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีเราไปจองแล้วอยากจะยกเลิกมันต้องยกเลิกได้แต่ต้องยกเลิกก่อนในช่วงเวลาที่ชั่วโมง2 ชั่วโมงอะไรเงี้ยแล้วต้องโทรไป call center มันลำบากคือถ้าอยากให้ยกเลิกการจองได้เลยทำผ่านแอปได้เลยผมว่าอันนี้ง่ายผมอยากให้มันเป็นแบบว่า1แหละไม่ต้องจองได้เลยยิ่งดีหรือจองหัวหนึ่งแล้วก็สแปร์ไว้อีกหัวหนึ่งประมาณนี้นะครับสำหรับปตทเวลาถ้าผมอยากจะแนะนำให้แนะนำว่าดูตู้ที่มันแบบใหม่ๆเพราะว่าพวกนี้มันก็จะเร็วและก็แรงเชื่อมต่อได้ง่ายด้วยนะครับโอเคสำหรับการหยุดชาร์จก็เลื่อนที่ด้านล่างได้เลยนะครับเนี่ยเลื่อนเพื่อหยุดการชาร์จแล้วก็ชำระเงินนะครับคุณจะเลื่อนแบบนี้ได้เลยหรือคุณจะไปทำที่ตัวรถก็ได้นะครับอันล็อกพอร์ตชาร์จแล้วก็ดึงสายชาร์จออกได้เลยนะฮะเป็นสีขาวแบบนี้ถอดชาร์จได้เลยเพราะว่าถ้ามันมีสัญลักษณ์แบบนี้บอกนะครับแล้วก็ถอดแล้วก็ปล่อยได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นการใช้งานของ PTT EV Station Plus ครับ และอีกหนึ่งสถานีนี้ครับเรียกได้ว่านิยมไม่น้อยเลยนั่นก็คือตู้ชาร์จอย่าง Alexa นั่นเองที่เราจะตามเจอได้นะครับตามปั๊ม PT เลยถ้าใครนะครับเป็นแฟนๆร้านกาแฟอย่างพันไทยก็สามารถมาแวะได้ซึ่งต้องบอกเลยว่า Alexa เคยเป็นหนึ่งในดวงใจของฝั่งไอมดเราด้วยนะครับเพราะว่าเราใช้บริการค่อนข้างบ่อยเวลาเราจะเดินทางไปทางกรุงเทพนั่นเองแอปพลิเคชันก็ใช้ชื่อว่า Alexa เลยหลังจากที่เข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็จะให้ทำการลงทะเบียนเรื่องของตัวรถกรอกลงทะเบียนต่างๆนะครับแล้วก็แอปนี้นะครับเราสามารถ
กรอกในเรื่องของบัตรเครดิตเข้าไปได้เพื่อนะครับทำการออโต้ในการหักบัตรหลังจากที่เราชาร์จเสร็จแล้วหรือถ้าใครนะครับไม่สะดวกบัตรเครดิตบัตรเดบิตสามารถสแกนจ่ายได้หลังจากที่เราชาร์จเสร็จแล้วครับเขาจะส่งเป็น QR มาแล้วเราสามารถสแกนจ่ายได้แต่ถ้าเราไม่จ่ายครั้งต่อไปเราเปิดแอปมาแล้วจะชาร์จครับมันก็จะขึ้นบังคับให้เราจ่ายตังค์ก่อนผ่าน QR code ก็ถือว่าสะดวกดีครับสำหรับคนที่ไม่สะดวกใช้บัตรนะครับหลังจากที่เราล็อกอินอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เสียบสายชาร์จเลยครับซึ่งตู้ชาร์จของ Alexa นะครับก็จะมีตู้ทั้ง120กิโลวัตต์125แล้วก็ตู้ใหม่ก็จะเป็น150กิโลวัตต์ก็หลังจากโหลดแอปมาเสร็จแล้วใช่ไหมครับก็จะเห็นหน้าต่างที่เป็นแมปเขาก็จะบอกตู้ชาร์จต่างๆที่ใกล้เรายกตัวอย่างเช่นนะครับตอนนี้ผมอยู่สถานีตรงนี้มันก็จะใกล้อยู่แล้วเรากดเข้าไปครับก็จะแจ้งว่ามีตู้ชาร์จว่างกี่หัวก็จะเป็น DC Fast Charge นะครับที่125กิโลวัตต์สามารถจองได้ซึ่ง Alexa นะครับ1ตู้จะมี2หัวแต่ข้อดีก็คือจะสามารถจองได้เพียงแค่หัวเดียวเท่านั้นทำให้อีกหัวหนึ่งครับเราจะสามารถ walk in เข้ามาได้ซึ่งจะมีสถานะบอกเลยในแอปพลิเคชันนะว่าสามารถจองได้อย่างตู้นี้นะครับ125กิโลวัตต์ค่าชาร์จอยู่ที่ 7.5 ก็สามารถกดจองได้หรือใครไม่สะดวกก็ walk in มาได้เลยครับโอเคทีนี้เราจะชาร์จครับสายชาร์จมาเสียบก่อนปึ๊บหลังจากนั้นก็ทำการสแกนครับหลังจากสแกนเสร็จก็สามารถตั้งค่าว่าเราอยากจะให้ชาร์จถึงเท่าไหร่ถึงจะแจ้งเตือนได้นะครับแล้วก็ใส่ตัวพวกบัตรเครดิตต่างๆแล้วก็กดเริ่มชาร์จได้เลยครับแต่ว่าตัวนี้ต้องรอตู้กับตัวรถนะครับคุยกันนิดนึงครับเขาบอกว่ารอประมาณ1นาทีหรือน้อยกว่านั้นจนกว่าจะขึ้นสถานะว่าช้านะครับอย่างวันนี้เรา Tesla มาก็จะตั้งให้รอให้ขึ้นตัวสีเขียวก่อนปึ๊บนี่อันนี้เข้าเลยครับใช่แต่ว่าอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะบอกไว้เลยคือแอปของ Alexa อันนี้บอกไว้เลยนะครับว่ามันจะบั๊กหน่อยนะบางทีเรากดชาร์จไปแล้วใช่ไหมครับผมเคยชาร์จประมาณ5นาทีพอปิดแอปแล้วไปเล่นแอปพลิเคชันอื่นกลับเข้ามามันดันบอกว่ามันเพิ่งเริ่มชาร์จได้แบบ30วิ40วิอันนี้ก็เป็น1จุดที่อาจจะต้องพิจารณานะครับแล้วก็ต้องดูกันนิดนึงเพราะฉะนั้นเราจะอ่านค่าต่างๆตัวรถจะแม่นยำกว่าหรือจนกว่าเราชาร์จเสร็จเราจะค่อยสรุปจากตัวแอปพลิเคชันนั่นเองครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจก็คือระหว่างที่เราขับมาแล้วเราดูในแมปครับเราจะสามารถดูได้ว่าสถานะรถที่ชาร์จอยู่ในตู้ชาร์จกี่เปอร์เซ็นต์แล้วอันนี้ดีครับมันทำให้สมมติว่าเราขับมาที่สถานีแล้วเราเห็นว่าเฮ้ยรถมีอยู่2คันเราควรจะรอไหมเพราะฉะนั้นผมแนะนำมาให้ดูสถานะการชาร์จของรถคันนั้นก่อนเลยอย่างเช่นคันนี้ชาร์จประมาณ 70% แล้วใกล้จะ80แล้วเฮ้ยแสดงว่าเราจอดรอได้จะได้ไม่ต้องไปหาสถานีแต่ถ้าเรามาแล้วทั้ง2คันยังแบบ 30% 20% เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องรอครับสามารถไปหาสเตชันอื่นได้เพราะฉะนั้นหลากหลายแอปเดี๋ยวเราจะได้เห็นนะครับว่าเขามีตัวสถานะโชว์ในแมปด้วยนี่ก็สะดวกดีครับแล้วก็อีก1ทริคนะครับสำหรับตู้ใหม่ Alexa 150กิโลวัตต์หัว A กับหัว B จ่ายไฟไม่เท่ากันนะครับถ้ารถทั้ง2คันเข้ามาจอดชาร์จพร้อมกันมันจะแชร์โหลดกันทริคก็คือหัว A จะปล่อยแค่60เท่านั้นนะครับแต่หัว B จะปล่อยเลย90กิโลวัตต์เพราะฉะนั้นใครมาแล้วมันโล่งๆนะครับหรือว่าเจอรถที่จอดอยู่เล็งหัว B ไว้เลยครับก็จะได้แม็กซ์เต็มที่90กิโลวัตต์นั่นเองนี่ก็เป็นอีก1ทริคของตู้ Alexa นะครับทีนี้สมมุติชาร์จเสร็จแล้วก็สามารถกด finish charging ได้ครับแล้วก็กด confirm แล้วก็นะครับปลดล็อกตัวรถให้เรียบร้อยหรือว่าบางแบรนด์มันอ่านกันเรียบร้อยแล้วนะครับขึ้นสถานะดึงได้ก็ดึงได้เลยครับแล้วก็ปิดฝาชาร์จของรถ EV คุณนะครับเพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับตู้ชาร์จ Alexa ครับแน่นอนครับอีกตู้หนึ่งที่ค่อนข้างได้รับความสนใจเลย2025ผมก็ใช้เยอะมากนะครับแล้วก็ปี2026นี้เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักแล้วก็ได้ลองใช้เจ้าตู้นี้นะครับกับ Brave Charge ตอนนี้เอาง่ายๆเขามาจับมือกันนะเดิมทีเป็นของชาร์จธรรมดามารวมกับ Brave จึงกลายเป็น Brave Charge และสงวนลิขสิทธิ์สำหรับฝั่งของ BYD เอาจริงคือไม่ใช่เฉพาะ BYD ที่ชาร์จได้นะทุกรุ่นทุกยี่ห้อชาร์จได้เหมือนกันแต่ว่าข้อดีของผู้ใช้งาน BYD ก็คือเราสามารถใช้ฟีเจอร์ที่ชื่อว่าออโต้ชาร์จได้ออโต้ชาร์จหมายถึงเสียบปุ๊บชาร์จเลยประมาณนั้นอันนี้คือ1ในตู้ที่มีให้นะครับตู้ของ Brave Charge หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับสีขาวกับสีดำแล้วก็จะมีโลโก้คำว่า Brave Charge นะครับความแรงระดับ120กิโลวัตต์ก็มี60กิโลวัตต์ก็มีนะฮะ60กิโลวัตต์เนี่ยก็ถือว่าเป็นตู้เก่าถ้าเป็นตู้ใหม่ๆจะหน้าตาเป็นแบบนี้แล้วมีจอ LCDผมใช้งานบ่อยๆนะโซนจังหวัดตากจริงๆเชียงใหม่ผมก็ใช้บ่อยนะมีหลายที่เลยแล้วเขาไปติดตั้งส่วนใหญ่จะอยู่ที่ปั๊มบางจากไปอยู่ที่หน้าศูนย์บริการของ BYD
อยู่ที่หน้าศูนย์บริการของเดนซ่าด้วยนะครับหลักการใช้งานเหมือนกันทั่วๆไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Rayway Charge ก่อนนะครับเติมเงินเข้ากระเป๋าตังค์ Wallet ของเขาได้เลยวิธีการง่ายมากๆนะฮะมาถึงเราก็เสียบชาร์จได้เลยถ้าหากว่าคุณเป็นรถยนต์ BYD นะครั้งแรกเขาจะมีฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Auto Charge เนาะเราไปลงทะเบียนซึ่งวิธีการลงทะเบียนทางแอป Rayway เขาจะบอกเอาไว้ให้เรียบร้อยง่ายมากๆลงเสร็จปุ๊บเสียบปุ๊บแบบเนี้ยเดี๋ยวเขาจะเริ่มชาร์จแต่ถ้าหากว่าใครเป็นทั่วๆไปอย่างเช่นผมใช้งาน Tesla นะหรือว่าใช้งาน X เผิงเราก็เข้ามาแล้วก็เสียบแล้วก็เปิดแอปพลิเคชันของ Rayway ขึ้นมาสมัครให้เรียบร้อยเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมและเดี๋ยวผมอัปเดตให้ฟังหน่อยเพราะว่าเดิมทีข้อดีของตู้เนี้ยเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่าเทียร์หมายถึงระดับขั้นเพื่อที่จะเอามาคิดราคาเนาะเขาจะมีการปรับราคาใหม่ในช่วงวันที่5 มกราคม 2569 เป็นต้นไปนะครับคือมันจะมีอยู่3เทียร์แรกที่เรียกว่าเทียร์ซิลเวอร์นะฮะราคาจะอยู่ที่ 7.6 บาทครับและเทียร์ที่2คือระดับโกลครับราคาจะอยู่ที่ 7.2 บาทต่อหน่วยนะครับแล้วก็เทียร์สูงสุดคือแพลตินัมราคาจะอยู่ที่ 6.4 บาทต่อหน่วยอันเนี้ยเป็นข้อดีเลยนะที่ทำให้ทาง Rayway Charge เนี่ยดึงลูกค้าเข้ามาค่อนข้างเยอะถ้าใครมาสะสมนะครับให้ถึงระดับเทียร์ที่เขากำหนดให้คุณก็จะสามารถประหยัดค่าชาร์จเพราะเดิมทีหลายๆตู้อาจจะ 7.5 บาท 7.9 บาท 8 บาทแล้วแต่นะอันนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่ 6.4 ถูกสุดนะฮะ 7.2 แล้วมา 7.6 แล้วก็ราคานี้เป็นไม่มีออฟพีคสำหรับฝั่งของ Rayway นะฮะโอเคเดี๋ยวเราเข้ามาในแอปเสร็จปุ๊บนะฮะแล้วก็เติมตังค์มาที่หน้าตู้ชาร์จเราก็จะเห็น QR code แบบนี้เนาะเสียบสายเข้าไปนะฮะยังไม่ต้องเปิดแอปก็ได้ตอนที่เสียบสายสามารถทำได้เลยและคุณก็เข้ามาแล้วก็กดที่มุมบนขวาที่เป็นรูปเครื่องหมายสำหรับการสแกน QR code ครับสแกนแบบนี้แล้วก็กดบอกว่า I have connect แล้วก็ start charging ได้เลยเสียบสายสแกนทำตามขั้นตอนแต่ต้อง make sure ว่าเราเติมเงินเข้าไปในตัวนี้ข้อดีแหละอย่างที่บอกครับสามารถใช้ได้โดยไม่ต้องมีบัตรเครดิตอันนี้ก็แนะนำอีกนึงนะแล้วก็หลายๆที่ครับปั๊มบางจากมีให้เข้าไปกินกาแฟอินเทอร์เน็ตได้นะฮะเยอะมากๆเลยแล้วก็มันจะมีหมุดแดงหมุดดำหมุดแดงหมุดดำอย่างที่บอกคือถ้าเป็นเทียร์อย่างที่ผมเล่าให้ฟังซิลเวอร์โกลด์แพลตินัมจะใช้ได้เฉพาะหมุดแดงเท่านั้นนะฮะยังไงคุณก็ต้องไปลองอ่านข้อความรายละเอียดทีนึงแต่ถ้าเป็นหมุดดำของฝั่ง Rayway Charge จะไม่สามารถใช้ได้อันเนี้ยเซฟมากๆสำหรับใครที่ไม่มีตู้ชาร์จที่เป็นบอชาร์จอยู่ที่บ้านและอยากประหยัดถ้าคุณยิ่งชาร์จเยอะเขาจะเก็บสะสมคะแนนคุณก็จะชาร์จได้ถูกโดยที่ไม่ต้องไปรอฝั่งของออฟพีคนะครับเราสามารถกดเช็คเอาท์ได้เลยนะครับเอากดเช็คเอาท์เสร็จปุ๊บแล้วเราก็มาสแกนออกแล้วก็รอครับเขาจะขึ้นสัญลักษณ์ว่าหยุดนะตรงนี้ก็จะเริ่มหยุดแล้วเราก็ถอดได้เลยนี่ครับเสร็จสับเรียบร้อยหรือเราสามารถปลดล็อกนะฮะปลดล็อกพอร์ตชาร์จแล้วก็ดึงออกได้เช่นเดียวกันครับลองไปใช้งานกันดูครับกับ Rayway Charge ครับสถานีต่อไปครับต้องเรียกว่าเป็นน้องใหม่ไฟแรงของปี 2025 เลยก็ว่าได้นะครับสถานีชาร์จที่เราเห็นหน้าตาแบบนี้ครับฮาร์ดแวร์ของเขาใช้เครื่องของหัวเว่ยครับจริงๆเครื่องของหัวเว่ยเนี่ยใช้กับหลายแอปพลิเคชันนะ Spark อย่างที่เราบอกก็ได้ใช้เหมือนกันนะ Spark EV มีเครื่องของหัวเว่ยแล้วเช่นเดียวกันแล้วก็อีกยี่ห้อหนึ่งครับหรืออีกแอปพลิเคชันหนึ่งที่นำมาให้ได้ใช้บริการคือแอปพลิเคชันที่ชื่อ One Charge นะฮะในจังหวัดเชียงใหม่เองนะครับมีสถานีแบบเนี้ยอยู่2ที่นะครับอยู่ที่ศูนย์วัฒนธรรม1ที่จำนวน6เสา12หัวแล้วก็อยู่สถานีของ Green Bus นะครับตรงนั้นก็มีประมาณ6หัวให้ได้ใช้งานกันแล้วก็กำลังไฟสูงสุดอยู่ที่720กิโลวัตต์โอเคข้อดีของเขาโหลดแอปพลิเคชัน One Charge แล้วก็เดี๋ยวผมจะชาร์จเลยนะฮะระหว่างนี้นะครับสิ่งแรกที่คุณต้องทำนะครับก็คือมีแอปพลิเคชัน One Charge แหละเดี๋ยวเขาจะบอกอยู่นะครับว่าดาวน์โหลดแอปพลิเคชันยังไงเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน One Charge มาลงทะเบียนให้เสร็จสับเรียบร้อยนะครับทำตามขั้นตอนข้อดีของแอป One Charge คือ 1. ไม่มีบัตรเครดิตก็ใช้ได้ครับเพราะว่าเป็นกระเป๋าตังค์แบบ Wallet เติมตังค์เข้าไปได้เลยผ่านระบบ QR Code 2. ถ้าคุณมีบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตก็สามารถใช้งานได้ด้วยเช่นเดียวกันครับแล้วหลักการคล้ายๆกันเสียบสายปุ๊บมาสแกนแล้วก็ชาร์จแต่อีกฟีเจอร์หนึ่งที่ผมชื่นชอบมากๆเลยนะครับของสถานี One Charge เลยนั่นก็คือฟีเจอร์ Auto Charge หมายความว่าผมเสียบปุ๊บเห็นไหมผมไม่ได้จับมือถือออกมาให้ทุกคนได้ชมเลยเพราะว่าเสียบปุ๊บเนี่ยระบบเริ่มชาร์จแล้วไฟสีเขียวขึ้นนะครับเนี่ยไฟสีเขียวขึ้นแล้วก็หน้าต่างตรงนี้นะหน้าจอเนี่ยก็จะแสดงนะครับว่าชาร์จจริงแล้วนี่คือความสะดวกมากๆเลยของแอปพลิเคชัน One Charge กับสถานีที่เป็นลักษณะแบบนี้คือ One Charge เนี่ยเริ่มมีค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะในปี 2025 นี่แหละ
รุกเกมค่อนข้างเยอะแล้วก็สถานีที่ได้รับความนิยมมากๆนั่นก็คือสถานีที่ปตท.กิ่งแก้วแบบนี้แหละก็รวมๆกันไปเพราะว่าเขาจะจับกลุ่มพวกที่เป็นรถยนต์อย่างเช่นพวก Grab พวกแท็กซี่อะไรเงี้ยเขาจะจัดอยู่ในบริเวณสนามบินบ้างหรือว่าอีกอันหนึ่งที่โดดเด่นคือเจ้าเนี้ยเขาจะใช้กับรถขนาดใหญ่พวกรถโดยสารหรือว่ารถบรรทุกเพราะว่าหลายๆแอปอื่นๆเนี่ยเขาจะเน้น passenger car เป็นหลักแต่ว่า One Charge มีฝั่งของรถบรรทุกเข้าไปด้วยช่องจอดจะขนาดใหญ่เลยนะครับแล้วก็ราคาค่อนข้างประหยัดสำหรับสถานีนี้เองนะครับราคาจะอยู่ที่ 6.9 บาทแล้วก็สามารถใช้งานได้ 24 ชั่วโมงราคาเท่ากันเลยนะแล้วข้อดีของมันคือสถานีเยอะมีหัวเยอะแหละ12หัวคนเข้าคนออกได้อย่างรวดเร็วแล้วก็รองรับการชาร์จโดยเฉพาะรถที่ High Performance Charging อย่างเช่น Xpeng X9 Xpeng ตระกูลทุกตระกูลของ Xpeng อย่างเช่น Xpeng G6 ล่าสุดเนี่ย400 กว่ากิโลวัตต์นะครับ480ถ้าผมจำไม่ผิดนะก็เอามาชาร์จแบบนี้ได้เร็วๆเลยคุณชาร์จประมาณ10นาที12นาที15นาทีไม่เกินคุณไปได้ละ Seeker 7X หรือว่ารถรุ่นไหนที่ใช้แบตเตอรี่800โวลต์นะฮะและดังนั้นครับถ้าหากว่าผมขับพวก Xpeng ผมจะมองตู้ชาร์จในลักษณะนี้เอาไว้ก่อนนะครับสถานีวันชาร์จนี่แหละที่มีให้สถานีสปาร์คที่มีให้นะครับที่ผมเห็น2สถานีนี้ผมก็จะเข้าไปใช้บริการอันนี้บ่อยๆนะครับอันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายการที่เป็นน้องใหม่มาแรงและจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆชอบที่สุดออโต้ชาร์จลงรถมาเสียบชาร์จแล้วก็เดินหนีได้เลยแล้วก็ดูสถานะจากมือถือได้เลยว่าชาร์จแล้วหรือยังอะไรเงี้ยผมจะเลิกชาร์จเหมือนเดิมครับผมเข้ามาที่แอป Tesla ของผมหรือรถอื่นๆกดรีโมทก็ได้บางคันเขารองรับการกดรีโมทเพื่อปลดล็อกผมก็อันล็อกพอร์ตชาร์จได้เลยผมไม่ต้องไปกดหยุดที่ตัวเครื่องไม่ต้องกดอยู่ที่ตัวแอปสามารถที่จะออกมาแล้วก็เดินลงรถไปได้เลยเนี่ยผมว่าเป็นสถานีที่คล้ายคลึงกับของฝั่งของ Tesla Supercharge และข้อดีคือคุณสามารถใช้กับรถหลากหลายยี่ห้อได้กับฟีเจอร์ออโต้ชาร์จอยู่สถานีวันชาร์จเร็วแรงถูกแล้วก็ไฮเทคมากๆครับ อีกหนึ่งแอปนะครับก็คือ Ultravim นั่นเองเรามาดูตู้ชาร์จในการข้อดีหลักๆเลยนะครับก็คือเรื่องของทำเลเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะตั้งอยู่กับ Lotus เลยนะครับหรือว่า Tesco Lotus นั่นเองทำให้เราสามารถเข้ามาจอดได้ง่ายแล้วก็ที่สำคัญมันจะแทบจะมีหลังคาทุกที่ของ Lotus เลยนะครับทำให้การจอดเราไม่ร้อนนะครับทำให้การชาร์จสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นแล้วตู้ชาร์จส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณ120กิโลวัตต์นะครับก็วิธีการชาร์จก็คือให้ติดตั้งแอปมาก่อนนะครับหลังจากนั้นให้เราลงทะเบียนตัวรถต่างๆว่ายี่ห้ออะไรโมเดลอะไรนะครับหลังจากลงทะเบียนเสร็จก็ทำการผูกบัตรเครดิตหรือว่าบัตรเดบิตนะครับUltravimจะไม่สามารถ QR code หรือว่าการท็อปอัพเงินเข้าไปในแอปพลิเคชันได้ไม่มี wallet นั่นเองครับหลังจากเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้ทำการเสียบสายชาร์จครับขั้นตอนแรกหลังจากนั้นก็กดสแกนได้เลยครับแล้วก็สามารถกดเริ่มชาร์จได้เลยมาดูกันครับนี่โอเคไฟเข้าเลยครับขึ้นสถานะสีเขียวแล้วส่วนตู้ Ultravim นะครับถ้ารถของคุณรองรับการปลดล็อกพอร์ตการชาร์จผ่านตัวแอปพลิเคชันรถได้เราสามารถกดแล้วเราดึงได้เลยนะครับไม่ต้องมากด Finish Charging หรือว่ากดหยุดจากแอปพลิเคชันอันนี้ก็สะดวกดีครับยกตัวอย่างผมเอา Tesla มากับพี่ต้อมนะครับก็กดนี่ Stop Charging Cut Off for Charge ปุ๊บสามารถดึงได้เลยครับนี่ยังไม่ได้เข้าแอปเลยนะสะดวกมากครับเพียงเท่านี้ครับแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะทำการหักบัตรตามที่เราลงทะเบียนไปก็เป็นการเสร็จสิ้นครับแล้วก็เราสามารถใช้เรื่องของแมปเช็คสถานีต่างๆได้ดูว่าตัวไหนเป็น AC DC ได้เช่นกันครับอีกตู้หนึ่งนะครับต้องบอกว่าผมได้ใช้ในปี 2025 นี่แหละเริ่มบ่อยขึ้นเพราะว่าจุดที่น่าสนใจของ Spark EV นั่นก็คือมาพร้อมตู้ชาร์จโดยเฉพาะตู้ Ultra Fast Charge นะครับเพราะว่าเขามาลงที่นครสวรรค์ก็ดึงดูดผมให้ไปใช้มีลงที่เดี๋ยวจังหวัดตากด้วยนะแล้วก็โซนกำแพงเพชรอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีตู้ที่เป็น Liquid Cooling ของหัวเว่ยนะครับไปทางโซนของภาคตะวันออกก็มีเช่นเดียวกันนะครับและทางฝั่งของ Ion เนี่ยเราจะเห็นตู้ชาร์จอย่างเช่นตัวเนี้ยจะเป็นรูปโลโก้ของ Ion หรือว่าตู้ของ High-Tech นะเขาก็ใช้ Back End ที่เป็นของ Spark EV ด้วยเช่นกันวันนี้ก็เลยอยากจะสอนเจ้าตัวนี้ด้วยนะครับว่าสถานีชาร์จของ Spark EV นั้นที่เราจะสามารถใช้ได้นะครับหลักๆเลยก็คือดาวน์โหลดแอปนั่นแหละหลักการทั่วๆไปเลยคุณต้องมีแอปก่อนเนาะข้อดีของตัวนี้อย่างหนึ่งก็คือคุณไม่จำเป็นต้องมีบัตรเครดิตก็สามารถใช้งานได้เติมเงินผ่าน QR code ได้เลยนะครับพอมาถึงที่สถานีชาร์จง่ายๆครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับเป็นสถานี120กิโลวัตต์นะ
พอเรามาถึงก็ทำการเสียบสายชาร์จปกตินะอย่าลืมว่าขั้นตอนแรกๆที่เราต้องมีก็ติดตั้งพวกแอปลงทะเบียนให้เสร็จเรียบร้อยแหละแล้วก็ค่อยมาใช้งานผมก็เสียบเข้านี่ละมาถึงเสียบนะครับแล้วก็เปิดแอปพลิเคชัน Spark EV ขึ้นมาเขาจะมีเมนูที่ชื่อว่าเริ่มต้นการชาร์จนะครับแต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมอยากจะดูฝั่งของสถานีเนาะว่ามีตรงจุดไหนบ้างเขาก็จะมีคำว่าดูทั้งหมดนะครับกดดูทั้งหมดแล้วเราก็จะสามารถซูมเอาได้เพื่อดูสถานีชาร์จต่างๆแล้วถ้าเราไปสถานีไหนบ่อยๆแล้วก็กดมาร์คที่เป็นแท็กเอาไว้ได้เลยนะครับกดที่มันเป็นพินที่มันจะเป็นอยู่บนมุมขวาของตรงนี้นะครับโซนนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มชาร์จกันเลยตอนนี้ผมเติมเงินเข้ามาแล้วในบอลเลตของผมเนี่ยมีเงินอยู่ประมาณ464 บาทผมก็เริ่มต้นด้วยการชาร์จเขาบอกว่าให้เสียบหัวผมเสียบเรียบร้อยแล้วผมก็กดต่อไปนะครับแล้วก็ให้ไปสแกน QR code ซึ่งหลักๆก็จะอยู่ตามตู้แหละก็จะติดอยู่ตรงไหนก็เราก็ไปสแกนอันนี้อยู่ข้างๆผมก็สแกนปุ๊บแล้วเขาจะถามว่าเลือกหัวไหนนะครับนี่ผมก็จะเลือกเป็นหัว CCS 2ราคาบอกเลยว่า 7.9 บาทแล้วก็จะเอาเงินจากที่ไหนในแอปพลิเคชัน Spark เนี่ยก็จะเป็นคูปองหรือว่ากระเป๋าตังค์เงินสดเรามีกระเป๋าตังค์เงินสดเราก็กดยืนยันได้เลยจะเข้ามาหน้าอันนี้กดเริ่มการชาร์จได้เลยรอสักแป๊บนึงเมคชัวร์ก่อนนะว่ารถที่เราเสียบชาร์จอยู่เนี่ยคือถ้าเป็น Tesla เนี่ยมันก็จะมีสัญลักษณ์ที่จะเป็นสีน้ำเงินสีเขียวๆอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะมาบอกว่าเราเริ่มชาร์จแล้วตอนนี้เริ่มสีเขียวละประมาณนี้นะครับก็จะเป็นสีเขียวอันนี้เราจะเห็นนะว่ามันเป็นสีเขียวๆนะครับประมาณนี้แต่ว่าเราก็ไปดูในฝั่งของรถเราด้วยแหละอาจจะเป็นที่หน้าจอของเราหรือว่าที่ฝั่งของตัวแอปพลิเคชันอย่างเช่นในฝั่งของ Tesla เองเขาก็จะมีในแอปบอกให้ว่าตอนนี้เรากำลังชาร์จอยู่นะครับตอนนี้กำลังไฟก็เข้ามาเรื่อยๆนะฮะอันนี้ก็ถือว่าชาร์จได้แล้วนะครับแล้วก็รอให้เขาชาร์จเสร็จอันนี้ก็เรียบร้อยละนี่แหละก็คือระบบการชาร์จของ Spark EV ค่อนข้างที่จะง่ายเลยนะครับดาวน์โหลดเอาไว้เป็นอีกแอปหนึ่งที่ผมว่าน่าใช้งานในปี 2025 ไปถึง 2026 นี้หลายๆที่ก็เริ่มขยายออกไปตามต่างจังหวัดแนะนำอีกหนึ่งแอปครับอีกหนึ่งสถานีที่ขายไม่ได้เลยก็คือ PA Vota นั่นเองครับเรียกได้ว่าเป็นตู้ชาร์จจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคของประเทศไทยเลยนะครับซึ่งตู้ชาร์จข้อดีของที่นี่เลยคือเปิด 24 ชั่วโมงแล้วก็มีตัวนะครับตู้ชาร์จที่จ่ายไฟหลากหลายตั้งแต่ 25 กิโลวัตต์เลยอย่างที่เราเห็นตรงตู้นี้นะครับจะเป็นตู้ชาร์จที่15 กิโลวัตต์เหมือนกันจะเป็นหัว DC ด้วยนะครับแล้วเจอตู้นี้ได้นะครับตามการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในแต่ละจังหวัดเลยแล้วตอนนี้นะครับเราอยู่กับตู้120กิโลวัตต์ซึ่งข้อดีอีกหนึ่งอย่างของ PA Vota ที่พวกเราชอบก็คือออโต้ชาร์จครับทำให้เราเพียงแค่นะครับไม่ต้องเปิดแอปพลิเคชันเลยนะครับแต่ว่าหลังจากลงทะเบียนเสร็จแล้วเราก็สามารถมาเสียบสายชาร์จปุ๊บมันก็จะอ่านกับตัวรถแล้วก็เริ่มชาร์จอัตโนมัติเลยแต่ใดๆนะครับก็ต้องเริ่มขั้นแรกเลยก็คือโหลดแอปพลิเคชันลงทะเบียนให้เรียบร้อยก่อนนะครับถึงจะสามารถใช้ระบบออโต้ชาร์จได้นะครับแล้วก็เรื่องของการใช้จ่าย Wallet ของ PA Vota ทำได้ดีครับเพราะว่าจ่ายเป็นพร้อมเพย์ QR Code ได้แต่ถึงแม้จะมีระบบออโต้ชาร์จนะครับแต่น่าเสียดายมากๆเรื่องของ Wallet ของ PA Vota ครับคือถึงแม้เราจะเชื่อมเรื่องของบัตรเครดิตเดบิตไปแล้วแต่สุดท้ายนะครับพอเรากดเข้าไปหน้านี้มันจะต้องท็อปอัพเงินเข้าไปอยู่ดีในการหักแต่ละครั้งคือมันยังไม่สามารถนะครับหักตัวบัตรอัตโนมัติหลังจากเราออโต้ชาร์จได้อันนี้ก็สักนิดนึงนะครับเป็นข้อพิจารณานะก็ประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการชาร์จในตู้ของ PA Vota ครับเราก็มาถึงสถานีสุดท้ายแล้วสำหรับที่เราคัดเลือกมาของปี 2025 นั่นก็คือ Tesla Supercharge ต้องบอกก่อนว่าสถานีนี้ชาร์จยากนะยากไหมยากใช้ได้เลยครับสแกน QR Code ตรงไหนไม่มีนะครับไม่ได้เลยใช่งงมากเลยเนี่ยทำไงดีเนี่ยโอ้นี่แซวนะแต่บอกเลยว่าเป็นสถานีที่แบบว่าง่ายเพียงแค่ถอดสายออกมาแล้วก็เสียบแบบนี้ได้เลยนะครับสำหรับ Tesla Supercharge ต้องบอกก่อนว่ามันจะลิงก์กับตัวแอปพลิเคชันของ Tesla เพราะว่า Tesla เนี่ยในแอปของเขาจะสามารถพ่วงบัตรเครดิตเข้าไปได้ครับผมบัตรเครดิตตรงนั้นทำอะไรได้บ้างน้องนนท์บัตรเครดิตที่อยู่ใน Tesla ก็จ่ายตังค์ได้เลยจ่ายตังค์ได้ทุกอย่างเลยนะฮะทั้งเรื่องการซ่อมด้วยครับนะฮะจะซื้อของจะทำอะไรก็ตามแต่ทุกอย่างนั้นเบ็ดเสร็จ one stop service อยู่ในที่เดียวนะครับเดียวเลยอันนี้ราคาเท่าไหร่ราคาใช่ต่อหน่วย6.9 something ครับประมาณนี้แล้วก็ข้อดีของมันก็คือ Tesla ทุกรุ่นสามารถชาร์จได้เลยแล้วมันไม่ต้องจ่ายตังค์นะสมมุติเนี่ยเขาราคาไปทำงานเนาะหนูก็แบบเสียบชาร์จได้เลยผมไม่ต้องมาสแกนจ่ายอย่างนั้นอย่างโน้นอย่างนี้นะหลังบ้านเลยจบที่เลย
ค่าปรับต่างๆพวกcongestion คือถ้าเกิดเป็นพื้นที่หนาแน่นอย่างเงี้ยอย่างข้างหรือว่าถ้าตามสยามและ Tesla Supercharger ให้ตีไปเลยว่าเราควรชาร์จถึงแค่ 80% เท่านั้นพอถึง 80% ปุ๊บมันจะแจ้งเตือนมาแล้วเราควรจะย้ายภายใน5นาทีถ้าไม่งั้นจะโดนกลับไปนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นอินโฟกราฟิกไว้ให้ว่าแบบไหนโดนปรับเท่าไหร่บ้างซึ่งอันนี้ก็ต้องระวังครับมันจะมีอยู่ไม่กี่เจ้าหรอกหลักๆก็คือ Tesla นี่แหละก็แล้วไม่ใช่ทุกสถานีแต่จะเป็นบางสถานีแล้วก็เป็นบางช่วงด้วยเขาจะมีการแจ้งเตือนอยู่ว่าสถานีนี้มีการใช้งานหนาแน่นนะแล้วก็อาจจะมีค่าปรับในบางช่วงซึ่งเขาจะมีลิมิตให้อยู่ว่าจะ 80% 90% แล้วแต่หรือว่าถ้าใครมาช้าแล้วปล่อยทิ้งเอาไว้แล้วก็เดินหนีแล้วจนลืมอะไรเงี้ยค่าปรับนี่จะบานมากกว่าค่าชาร์จด้วยซ้ำนะครับอันนี้ Tesla นี่ถือว่าตอนแรกๆที่ออกมาเนี่ยราคาค่อนข้างแพงนะแต่หลังมาดั้มราคาลงมาเหลือประมาณสักเนี่ย6 บาทกว่าไม่ถึง7 บาทชาร์จได้ง่ายรวดเร็วแล้วก็ตอนนี้เริ่มขยายค่อนข้างเยอะแล้วนะครับสถานี Tesla Super Charge เก่าๆเขาจะเป็นเครื่องแบบนี้คือเป็น Tesla Charge V3 แต่ถ้าเป็นเจเนอเรชันใหม่ๆจะเป็น Tesla V ที่4นะครับ V4 ก็เร็วแรงมากขึ้นมีหัวชาร์จได้แบบเวลาที่มาชาร์จคู่กัน2คันก็จะง่ายนะครับอันนี้ก็เป็นนี่จะเป็นเจ้าเดียวเลยนะที่ทั้งตัวรถทั้งสถานีเราไม่ต้องมายุ่งกับฝาชาร์จเลยจับแค่สายชาร์จมากดชาร์จกดปุ่มปุ๊บได้เลยสะดวกมากแล้วก็ถ้าอยากจะถอดออกก็ไม่ต้องไปกดหยุดที่ไหนนะเดินมากดตรงนี้กดหน้าชาร์จเนี่ยแบบนี้เลยกดปุ๊บเนี่ยขอให้เรายืนอยู่ใกล้รถกดตรงนี้เสร็จปุ๊บออกได้เลยเดี๋ยวเราตัวนี้มันจะอันนั้นใหม่เราจะกดปุ่มข้างบนครับปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นสีขาวแล้วก็รีบถอดได้เลยนะครับแล้วเราก็จะออกมาจากสถานีแบบนี้ได้นะครับไม่ต้องไปกดหยุดกดเริ่มอะไรยังไงนะครับผ่านมาหลากหลายสถานีทั้งหมดนะฮะ8 สถานีที่เรานำมาให้ทุกคนได้รับชมกันสำหรับก่อนจะเดินทางปี2025หรือช่วงต้นปีครับก็เอามาให้ทุกคนได้รู้นะครับสำหรับทั้งผู้ใช้โดยเฉพาะผู้ใช้รายใหม่ค่อนข้างที่จะเยอะเราก็มาแนะนำก่อนว่าเซตสถานีชาร์จเนี่ยแต่ละสถานีที่อันไหนน่าใช้งานบ้างก็คือเป็นสถานีที่เราใช้งานบ่อยๆครับผมพี่ให้นนเลือก3 อันดับแรกถ้าว่างแรกเลือกเข้าไปใช้งานครับต้องยอมรับเลยว่าพอมาปีนี้ตัวเลือกเปลี่ยนครับแต่ถ้าเป็นปีก่อนหน้านั้นตอนแรกอันดับ1 Alexa เลยอะไรเป็นก่อนแต่ตอนนี้มันกลายเป็น Level Charger แล้วแต่ Tesla ก่อนนะเพราะว่า Tesla จะเป็นเฉพาะกลุ่มครับจะเป็นเฉพาะเราไม่นับอยู่ในแรงของเราณตอนนี้ในใจเลยกลายเป็น Level อันดับ1ใช่อันดับ2 Alexa ครับ Alex แล้วก็ PTT Station 3 อันถูกต้องทำไมถึงให้ Level อันดับเลยคือเรื่องของราคา2คือเรื่องของปลั๊กกันชาร์จPlug and Charge บอกก่อนว่า Plug and Charge สำหรับผู้ใช้ BYD เท่านั้นนะครับผมนี่คือตอบโจทย์แล้วสมรลิขสิทธิ์มาให้ลูกค้าที่เป็น BYD ใช่ครับต่อแล้วก็ PTT ก็ถือว่าเป็น1สถานีที่โลเคชั่นมันเยอะที่สุดแล้วกันเราเรียกว่าหา2ตัวเลือกนี้ไม่ได้ไม่มี Alexa เพราะ Alexa เรื่องของแบบมันส่วนใหญ่ผมไปแทบจะไม่ค่อยต้องไปรอเท่าไหร่เพราะว่าเมื่อจะกันหัวหนึ่งเอาไว้ถูกต้องมันเลยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ต้องลุ้นแล้วก็โอเวอร์ออลมันดีครับแล้วถ้าหา2ตัวนี้ไม่ได้ก็ค่อยไปจบที่ PTT Station สำหรับของพี่นะอันดับ1นะครับอันดับ1เนี่ยเป็นน้องใหม่ไฟแรงที่พี่ชอบมากเลยวันชาร์จวันเดียวโอเคนี่บอกอะไรเพราะว่าเราใช้รถที่แรงขึ้นกำลังไฟในการชาร์จแรงขึ้นคือต้องยอมรับว่าสถานีอาจจะน้อยแหละแต่ในเส้นทางที่เราเดินทางอย่างเช่นเชียงใหม่กรุงเทพมันมีสถานีพวกนี้อยู่นะครับอาจจะเป็นมันชาร์จกับสปาร์กแล้วกันเพราะว่ามันคือพี่จะเลือกใช้ตู้ที่มันเป็นอัลตร้าฟาสต์ชาร์จในที่จะเลือกนะถ้าเป็นในเจนนี้เลยวิ่งหาเท่านี้เท่านั้นนะครับเพราะว่าที่ชอบบันชาร์จเลยคือมันเป็นออโต้ชาร์จด้วยอันดับ1ราคากำลังดี 6.9 บาทไม่แพงนะถูกกว่า Alexa นะครับแล้วก็ใช้งานค่อนข้างง่ายคอนเน็กไวไม่มีบัตรเครดิตก็สามารถใช้ได้นะครับก็คือเติมเงินเข้า wallet ได้เลยเป็นแอปน้องใหม่ที่ค่อนข้างมาแรงแล้วก็หลายๆสถานีเริ่มใช้ back end จากเจ้านี้เยอะนะครับต้องบอกก่อนวันชาร์จไม่ได้ให้สปอนเซอร์ผมบอกเลยผมใช้งานจริงๆก็เลยแบบชื่นชอบเลยครับอันดับต่อมาพี่ให้เบรเบ้เหตุผลเดียวกันเลยก็คือราคาครับด้วยความที่ expert ของพี่แบต 100K มาเติมทีโอ้มันได้ส่วนลดมานะยิ่งพี่เป็นเทียร์แพลตินัมครับโอ้พี่ได้ลดทีเป็น100 บาทเลยนะเป็น100 บาท100 บาทเราทำอะไรได้เยอะได้แก้วกาแฟแก้วนึงฟรีๆหรือ2แก้วหรือเอาไปทำอะไรอย่างอื่นได้เยอะแยะอะไรเรื่องของเทียร์ด้วยเชื่อว่าผมว่ามันเป็นน่าจะเป็นเจ้าเดียวที่เทียร์แล้วเรารู้สึกได้สิทธิพิเศษแบบชัดเจนถูกต้องโดยที่เราไม่ต้องไปแลกถูกต้อง Alexa มีเทียร์แต่ว่าต้องไปแลกเสียส่วนลดต่างๆใช่บางอย่าง
อันดับ 2 เป็นเลเวลเนาะอันดับ 3 ที่ให้ PTT อืม PTT ต้องบอกว่า 1 แหละหมอชาร์จเยอะครับ2ตอนนี้เริ่มมีหับ EV หับของปตทเริ่มมาแล้ว อย่างเช่นที่กำแพงเพชรมี180กิโลวัตต์เชียงใหม่ก็กำลังทำแล้วก็ที่อื่นๆก็เริ่มมีนะครับเป็นหับที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็อันดับ 3 พี่ว่าตู้ของเขาเริ่มมาแรงนะครับแต่ก่อนคือเราเห็นตู้120กิโลวัตต์หลังๆมาก็จะมี180กิโลวัตต์180กิโลวัตต์ก็แรงนะแล้วมันมีออพีคด้วยแล้วก็ PTT มาเปลี่ยนช่วงที่เขาเปลี่ยนแอปใหม่ตอนนั้นคือบอกเลยว่าในเจนแรกๆแอป PTT แย่มากคอนเน็กช้ามากใช้ไปแป๊บนึงตัดอะไรเงี้ยไม่เสถียรเลยอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบเป็นอะไรที่แบบไม่อยากใช้ PTT เลยณตอนนั้นแต่พอเขามาเปลี่ยนเป็นแอปใหม่ขึ้นหลังบ้านดีขึ้นคอนเน็กได้เร็วมากขึ้นแอปมีการพัฒนามากขึ้นสถานีชาร์จมีเพิ่มมากขึ้นและเดี๋ยวที่กำลังเห็นอย่างที่บอกออโต้ชาร์จอะที่กำลังจะมาอันเนี้ยพี่ว่าก็จะเพิ่มความสะดวกแต่อย่างนึงที่อยากจะรีเควสสำหรับปตทคืออาจจะแบบยกเลิกการจองไปก็ดีอะครับหรือทำแบบ Alexa ก็ได้ใช่อย่างน้อยมันครึ่งเพราะบางทีไปแล้วก็ไม่เห็นแต่ว่าหลังๆมันก็ต้องมารอชาร์จมาเช็คว่ามันมีคนชาร์จหรือเปล่าถ้ามันไม่มีเราค่อยไปแวะอะไรเงี้ยใช่แต่ถ้าสมมติว่าเป็นพี่เนี่ยพี่จะวางแผนก่อนว่าปตทมีหับไหมถ้ามันมีเส้นทางเป็นหับที่เราอยู่ที่จะมาร์กเอาไว้แล้วก็วิ่งเข้าไปตรงนั้นเลยเข้าใจครับนะครับแล้วก็สำหรับที่อยากจะฝากไปถึงแล้วอยากให้ปรับปรุงนะครับเพราะว่าเราก็เคยเป็นแฟนแล้วก็ใช้งานบ่อยก็คือ Alexa หลังๆมาพี่รู้สึกว่าแอป Connect ช้าถูกต้องช้ากว่าเดิมนะครับตู้บางตู้มีปัญหาแล้วก็ฟีเจอร์ออโต้ชาร์จบอกว่าจะมาตั้งนานแล้วยังไม่มาครับแล้วก็การเก็บเงินแม้ว่ามันเป็นตัดจากบัตรก็จริงแต่ว่ามันอาจจะมีขั้นตอนที่แบบสะดุกกุกกักอยู่อะไรเงี้ยมันก็ยังไม่ค่อยซีมเลสเท่าไหร่ถ้าเทียบกับแอปอื่นนะครับอย่างของบันชาร์จหรือว่าเลเวนี่มันไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนั้นเลยลื่นนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ต้องฝากคือฝั่งของ PA Vota คือถือว่าก่อนหน้านี้ทำมาดีนะตู้380กิโลวัตต์ที่คนมีอันนี้นึกว่าเราจะขยายไปทั่วประเทศมีอยู่ในที่เดียวเท่านั้นแล้วก็เป็นตู้แบบธรรมดาเป็นแบบระบายความร้อนด้วยพัดลมอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันขยายมากกว่านี้แล้วก็ตัวแอปพลิเคชันของ PA Vota ผมรู้สึกว่ามันบั๊กเยอะครับไม่มีการอัปเดตสักเท่าไหร่นะครับอยากจะให้กำลังใจแล้วก็อยากจะให้อัปเดตเพราะว่า PA Vota เนี่ยอยู่ต่างจังหวัดค่อนข้างเยอะไปในจุดที่บางเจ้าไม่ได้ไปพี่ก็เคยไปฝากชีวิตไว้กับเขาหลายครั้งเหมือนกันอยากจะให้พัฒนาตรงจุดนี้เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นครับนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมแล้วก็ฝากไปถึงการใช้สถานีชาร์จร่วมกันอย่างไรบ้างแบบมารยาทการชาร์จก็อย่างแรกสุดเลยครับถ้าใครที่เพิ่งซื้อรถมาเลยแล้วยังแบบว่าไม่เคยได้โหลดแอปในสถานีนั้นๆสมมติไปเฮ้ยเนี่ยมันมีตรงนี้เราเห็นแล้วอย่าเพิ่งไปจอดที่ชาร์จครับไปจอดที่อื่นก่อนแล้วโหลดแอปลงทะเบียนอะไรให้เรียบร้อยก่อนจะได้ไม่ไปขวางคนที่เขาแบบตั้งใจ walk in เข้ามานะครับหลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าคุณพร้อมเมื่อไหร่ก็ค่อยไปชาร์จครับเข้ามาอ่านตรงป้ายสักนิดนึงแล้วทำตามขั้นตอนหรือจะดูคลิปของเราก็ได้อันนี้มือใหม่เนาะสไตล์มือใหม่อย่าเพิ่งเข้าไปจอดชาร์จถูกต้องอันนี้ผมแนะนำแบบนั้นเลยครับอันดับที่2ที่เจอกันบ่อยๆกับคำว่านักรบหน้าตู้ชาร์จอันนี้ต้องบอกก่อนว่าต้องพยายามเห็นอกเห็นใจกันแล้วก็สมมุติใครมีคิวก็ต้องให้เขาไปใช้สมมุติฝั่งของปตทเขาชอบจองกันเนาะเราที่ไม่ได้จองหรือว่าอะไรอย่าไปกักเพื่อให้เวลามันเกินนะครับแล้วก็รถของตัวเองสมมุติว่าใกล้จะหมดรอบแล้วเนี่ยก็ให้มาถอดซะเพราะว่าไม่งั้นมันก็จะขวางทางคนอื่นนะครับอันนี้ก็ต้องเห็นอกเห็นใจกันหรือไอ้ประเภทที่พวกแบบชาร์จไวเลสนะครับมาพร้อมระบบการชาร์จไวเลสเนี่ยซึ่งมันยังไม่รองรับเนาะจอดแล้วก็ต้องชาร์จอย่าเห็นแก่ตัวไม่ใช่เฉพาะทั้งฝั่งของ EV นะพี่เห็นเยอะนี่ก็เป็นฝั่ง IC ก็เยอะเหมือนกันคือเราต้องทำความเข้าใจว่าที่เขาดีไซน์ออกมาตัวเนี้ยมันเป็นสำหรับรถที่เอาไว้จอดแล้วก็ชาร์จนะครับที่เราถอดชาร์จตัวนี้คือเมื่อกี้เราชาร์จไปแล้วนะใช่จอดแล้วก็ชาร์จนะครับแล้วก็นั่นแหละให้ความเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันนะครับอย่าเห็นแก่ตัวอย่ามักง่ายแล้วกันใช้คำว่าอย่ามักง่ายคือจะลงไปนิดเดียวแป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้คนอื่นเสียเวลาเพราะบางครั้งเวลาที่เราเสียไป5 นาที10 นาทีบางคนเขาสามารถมีไปไหนต่อไหนได้แล้วอะไรประมาณนี้ครับต้องเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะครับและยิ่งเฉพาะช่วงปีใหม่อะไรอย่างงี้เนาะการเดินทางนะครับก็ต้องฝากกันด้วยคือตอนนี้สถานีมันเริ่มเยอะมากขึ้นแล้วแหละครับผมนะครับวางแผนดีๆเนี่ยก็เดินทางไม่ค่อยมีปัญหาแล้วสำคัญเรื่องวางแผนเช็คแอปพลิเคชันหรือแผนที่ก่อนเดินทางครับประมาณนี้นะครับก็ฝากกันนะฮะนี่ก็อัปเดตเนาะปลายปี2025กำลังจะเข้าปี2026นะครับเดี๋ยวถ้าหากว่ามีอะไรอื่นเพิ่มเติมเดี๋ยวพวกเราก็คงมานำเสนอให้รับชมเพิ่มเติมกันอีกนะครับน่าจะเป็นคลิปที่เอาไว้ให้มือใหม่หลายๆคนและทั้งมือเก่าด้วยนะครับผมเผื่อบางคนนะเชื่อไหมว่าเพื่อนพี่บางคนใช้แค่ปตทไม่รู้จักโค้
เจ้าอื่นด้ว แบ ย รนด์อื่นยังไม่กล้า ใช่ ยังไงดีดูคลิปนี้ก่อนแล้วก็โหลดแอปซะแล้วก็ไปลองดู ได้ครับประมาณนั้น แล้วก็ฝากคลิปของพวกเราแบบ wrap up 3 คลิปเลยครับ3 EP เลย ใช่ครับ นะครับ EP 1 ลงไปแล้ว เดี๋ยว EP 2 EP 3 จะตามมา ให้รับชมภายในสิ้นปีนี้ก็ตามไปรับชมกันได้ว่า รถที่พวกเราขับเทสมานั้นมีกี่คันอะไรยังไง แล้วก็เรามีประสบการณ์มาถ่ายทอดประสบการณ์ให้อะไรให้ได้ฟังกันได้มีให้คะแนนด้วยใช่ไหม ให้คะแนนด้วยเป็นไดมดชอยส์แนะนำว่า 2025 รถคันไหนน่าใช้น่าซื้อชมได้ใน YouTube แล้วก็รับฟังใน Spotify ได้ด้วย Spotify รถไปฟังเพลินๆได้ครับ นะครับเผื่อว่าแบบรถใครดู YouTube ไม่ได้ก็ฟังพอดแคสต์ไป แล้วก็ถ้าชื่นชอบก็ค่อยมาตามดูที่ YouTube อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับไว้พบกันครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ